ใช้แรงงานด้วยใช้ลากคนเดียวใช้เข็ดนี่ขนาดเครื่องเปล่ายังหนักแล้วอะข้าวของมาใส่ด้วยไม่ต้องไปอะนอนอยู่เนี่ยเครื่องมันกี่โล42คนหนึ่งเลยนะมาแค่ท็อปอะลงถุงใหญ่แล้วเนี่ยแต่ตัวไม่เท่าไหร่นะชุลมุนโอ้ยไหลโอ้ยเดือดทางแม่งเนอะเอาอุ้ยหลุดเยอะเอาหนุ่มไว้ก่อนไว้ก่อนหนุ่มนาข้าวกับสาวนาเกลือครับอัตราแข่งกันอยู่ครับโอ้โหโคตรใหญ่อ่ะหนุ่มนาข้าวกับสาวนาเกลือนี่ก็จิก3 กันหนุ่มนาข้าวกับสาวนาเกลือโอ้ยตีเราโยนแค่ตรงเนี้ยเนี่ยแหลกแล้วไม่หลุดโอ้ยหลุดลองปล่อยจนจบแล้วลองเอาใต้ถุงกันหน่อยนิดลงหน้าข้าวกับสาวนาเกลือเอาดูดิไงปล่อยใต้ฝูงทั้งนิ่งเลยนิ่งเลยไม่ใช่ผลชมนะทีแรกกับมันใช่อยู่นะช่างกัดเข้าลุกบันเทิงอ่ะบันเทิงหนุ่มนาข้าวอ่ะตัวนี้ไม่เท่าไหร่หรอกเผื่อได้ขนกลมด้วยแหละตามล่าปลาเดือดเลยดูดิไหนปลาหายไปแล้วมันหนีวะช่างอะไรเนี่ยมาดีนะใช่นี่แค่นี้นี่ใช่ไหมยิ้มอยู่นี่ไงตีไปไหนนี่หลอกดีกว่าโอ้ยนี่ไงข้างหน้านี่เอ้าหลอนอุ้ยหลอนกลมมั้ยเนี่ยช่างกลมบางตัวก็แบนนะอุ้ยเอาดีอะไรตัวอะไรอ่ะ
กินอีกอะกินนิ่งๆอะกินนิ่มๆอะกลมน้อยเดี๋ยวเล่นครับเดี๋ยวเล่นเอ้าตีอะไรอยู่ โคตรลำบากอ่ะ นี่ตาอะไรไล่ไปโดนกัดแล้วนะเซียนขนกลมชัดๆเก็บก่อนผมอ่ะซุ่มเงียบเหรอช่างโดนนะช่างหมดไปทางนู้นไหมหมดไปทางนู้นป่ะหนาเหรอกินถึงหน้าไหน กินลึก พื้นเลยอ่ะ กินพื้นแล้วก็ปีกขึ้นมาแล้วได้ขึ้นยังน่าเผลอๆโฉมอ่ะเดาเอาโอเคปลาอะไรก่อนดีกว่า เอาสายไปด้วยแล้ว โหขน นี่เซียนขนกลมนี่หว่า ผมนี่สายขนกลมนี่หว่า ใช่ไหมเซียนขนกลมนี่ สายนี้นี่ผมเดินสายนี้นี่ เซียนขนกลมนี่หว่าดีได้ไหมนี่ไงเดือดแล้วเนี่ย เปลี่ยนเหยื่อฮะโคตรเยอะข้างล่างเป็นฝูงเลยครับ นี่มันต้องใช้คันใหญ่โตกันนะ นี่
โอ้ยอุ้ยหลุดพอดีอุ้ยเหยื่อเลนหลุดไปเลย เหยื่อล่างมาแล้วหรอ ปลาได้แต่เหยื่อหลุดพวกนี้เนี่ยวุ่นวายใช่ไหมโอ้ก็ยังเยอะนี่ฮะขนมขนกลมครับผมแล้วเหยื่อใหญ่เขาไม่เอาเลยนะ ต้องสั่งออกมาสัก3 กรัมสึกกินเลยเรื่องเยอะเลยโอ้โหเมื่อกี้ลอง7 กรัมไม่เอาไล่อย่างเดียวเอาอะไรอ่ะนาขี้โกงอ่ะดูดิดูตัวปั๊บนี่อ่ะนี่ดูดิ เล็กนะ ข้างทางมันจับมันกัดหลายทีแล้วนะจะปล่อยให้แม่งหลุดไปก็ผมไม่อยากได้เนี่ยเลยหมุนเฉยๆแล้วก็เยอะไม่แย่อะไรกับมันแล้วตัวเนี่ยที่ได้เหมือน2 ตัวแรกโอเคอยู่นะเฮ้ยนี่ปล่อยให้หลุดหาก็ดีนะก็ดีหมดไปเลยไงตะกี้ยังไงก็หัวคุ้นจริงหาไปเลยก็ดีนะเข้าคุณนี่ไงยังไงก็หมกมุ่นอยู่ก่อนแหละมันมีเว้ยเอาเว้ย25 บาทตอนนั้นเหนื่อยจัดเขาจะจัดเลยเกี่ยวอะไรขึ้นมาเนี่ยดูทรงแล้วไม่รอดใช่ไหมใส่ไม่ได้กระหมอเลยลมเปลี่ยนทิศมั้งเนี่ยเปลี่ยนขาดละทางกันเลยตัวเป็ดอ่ะก็ยังได้ปลานะปลาจนตายอ่ะเรามาหาการเดือดตีก่อนอุ้ยหลุดแล้วเดือดอย่างนี้ด้วยนะเดือดกลางไม่ไปไหนเลยเดี๋ยวพามาดูปลาของเราเนี่ยปลาที่ตกได้เนี่ยมันบอกว่าเช้าแรงหน่อยแล้วก็เย็นแรงมากนะประมาณน่าจะประมาณ2 โลครับก็4 คนนิดหน่อยก็รอได้กับข้าวนะ
เคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปครับดูขึ้นตอนเย็นเอาเรื่องเลยเปียกกันไปหมดเลย